ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะนำเสนอสื่อการเรียนรู้ออนไลน์เกี่ยวกับเทคนิคในการเป็นผู้ตัดสินในกีฬาฟุตบอลขั้นพื้นฐานนะครับในหัวข้อสัญญาณธงและการเคลื่อนไหวของผู้ช่วยผู้ตัดสินในกีฬาฟุตบอลถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับสัญญาณแรกแจ้งลูกออกผู้ช่วยผู้ตัดสินจะชี้ทิศทางให้กับทีมที่ได้สิทธิ์ในการทุ่ม2. แจ้งลูกฟาวล์ผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะยกสัญญาณธงชี้ทิศทางให้กับทีมที่ได้สิทธิ์ในการเตะ 3. สัญญาณตั้งเตะจากประตูผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะชี้ทิศทางธงไปตามบริเวณเขตประตูเพื่อให้สิทธิ์ในการเตะจากประตู 4. สัญญาณเตะจากมุมธงผู้ช่วยผู้ตัดสินจะใช้สัญญาณธงชี้ไปบริเวณเขตมุมธง 5. สัญญาณการเปลี่ยนตัวผู้ช่วยผู้ตัดสินจะยกธงด้วยมือทั้งสองให้เหนือศีรษะรอการแจ้งให้กับผู้ตัดสินได้รับทราบว่ามีการเปลี่ยนตัว 6. สัญญาณล้ำหน้าผู้ช่วยผู้ตัดสินจะยกธงขึ้นเหนือศีรษะเมื่อได้รับสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะยกระดับตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการล้ำหน้ามีระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลสัญญาณสุดท้ายคือสัญญาณลูกที่เป็นประตูไม่ชัดเจนผู้ช่วยผู้ตัดสินจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไปบริเวณเส้นประตูแล้วแจ้งให้กับผู้ตัดสินโดยใช้สัญญาณธงเมื่อผู้ตัดสินเห็นสัญญาณธงผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะเอาธงลงแล้วเคลื่อนที่ไปบริเวณเส้นแบ่งแดนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสื่อการเรียนรู้ออนไลน์อย่าลืมนำสัญญาณธงและการเคลื่อนที่ของผู้ช่วยผู้ตัดสินไปฝึกอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ